รู้ว่าในกล้องมันจะเห็นว่าตาจริงแดงไหมแต่ว่าตาจริงมันแดงมา3 วันแล้วอันนี้มันก็คือดีขึ้นนิดนึงแต่ว่าถ้าใครแบบเห็นว่าเอ้ยทำไมตาแดงจริงก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะมันอยู่ๆมันก็ตาแดงไม่ได้เจ็บไม่ได้คันอะไรด้วยอันนี้จริงมาเปิด vlog living alone เพราะว่าจริงจะไปทำน้ำหอมทุกคนพูดตรงๆก็คือไม่รู้จะทำอะไรละในโซล แต่ว่าอันเนี้ยพอดีจริงเห็นว่ามีไอดอลคนหนึ่งที่ตามอยู่เขาแบบทำน้ำหอมแบบคัสตอมแล้วก็เป็นของขวัญให้คนอื่นไงจริงก็เลยแบบทักพี่ที่สนิทไปว่าไปทำน้ำหอมกันไหมก็เลยจัดแจงนัดเรียบร้อยนะคะคือที่เกาหลีอ่ะเขาจะมีเป็นที่ให้ทำน้ำหอมด้วยตัวเองอะไรเงี้ยคือแต่ก่อนจริงเคยไปมาแต่อันนั้นจริงไปทำเป็นแฮนด์ครีมแล้วก็รอบนี้จะทำเป็นแบบน้ำหอมขวดๆเลยไม่รู้จะออกมาเป็นไงแต่ว่าเดี๋ยวเราจะลองพาไปกันนะคะซึ่งจริงอ่ะก็เลือกสาขาที่อยู่ข้างโซฟาเรสอีกแล้วทุกคนเพราะว่าจริงอยากไปโซฟาเรส for no reason จริงแค่อยากจะไปส่องหมาคนอื่นบล็อกวันนี้จริงมีพาร์ท get ready แต่งหน้าให้ทุกคนอีกแล้วเพราะว่ารอบที่แล้วจริงถ่ายบล็อกแล้วจริงไม่ได้ถ่ายพาร์ทแต่งหน้าแล้วคนดูก็บอกว่าเมคอัพสวยมากเลยขอ how to ได้ไหมซึ่งจริงอ่ะจับไม่ค่อยได้เพราะว่าเวลาที่จริงทำ get ready แต่ละวันจริงก็รีบๆแต่งตามอารมณ์วันนั้นอะไรเงี้ยก็เลยแบบไม่รู้ว่าวันนี้จะแต่งออกมาเป็นไงดูกันนะคะเดี๋ยวจริงจะเริ่มตั้งแต่ลงสกินแคร์เลยคือจริงๆตอนนี้เกาหลีอากาศร้อนขึ้นแล้วนะคะถ้าสังเกตการแต่งตัวจริงช่วงหลังๆที่อยู่เกาหลีเนี่ยก็คือจริงใส่แต่เกาะอก เพราะว่าอากาศมันแบบร้อนขึ้นซึ่งมันก็เย็นกว่าประเทศไทยมันก็จะประมาณ26 องศาอะไรเงี้ยแต่มันก็ถือว่าร้อนอยู่นะผิวก็แห้งน้อยลงนะคะแล้วก็ตอนเช้าไม่ต้องทาสกินแคร์หลายขั้นตอนแล้วเพราะว่าอากาศไม่ได้แห้งฉะนั้นเดี๋ยวจริงจะใช้แค่โทนเนอร์มอยส์เจอไรเซอร์แล้วก็กันแดดก็พอนะคะคือทุกคนจะบอกว่าจริงก็ยังใช้โทนเนอร์ของพีคามอยู่นะคะมันดีมากทุกคนเหมือนแบบก่อนหน้านี้ที่หน้าจริงเห่อแหกๆหลังจากที่กลับมาเกาหลีอะจริงก็จะแบบโปะโทนเนอร์ของพีคามไปแล้วมันแบบช่วยคามผิวได้ดีมากเหมือนหลังๆปัญหาผิวจริงส่วนใหญ่อะนอกจากที่แบบจะมีสิวอุดตันขึ้นบ้างมันจะเป็นแบบผิวแบบอักเสบอะจะเห็นได้ว่ารอบๆสิวอะไรมันจะแบบแดงๆใช่ไหมจริงก็เลยจะใช้เป็นแบบสำลีที่มันเป็นมาสก์เดี๋ยวจริงแปะพิกัดสำลีที่จริงใช้ไว้ให้ใต้คลิปแต่ว่าอันเนี้ยจริงใช้ทั้งแบบอยู่ไทยแล้วก็เกาหลีเลยใช้กับโทนเนอร์พีคามนี่แหละก็จะเช็ดอย่างนี้ไปรอบนึงแล้วก็จะแปะเป็นมาสก์นะคะอันนี้จริงจะทิ้งไว้ประมาณ5 นาทีนะคะแล้วก็เดี๋ยวจะทามอยส์เจอไรเซอร์ซึ่งมอยส์เจอไรเซอร์ที่จริงจะใช้ก็เป็นของพีคามเหมือนกันจะบอกว่าตอนที่จริงไปทริปญี่ปุ่นที่ไปคนเดียวอะจริงพกแค่มอยส์เจอไรเซอร์ตัวนี้ไปเป็นมอยส์เจอไรเซอร์หลอดเดียวที่จริงใช้ทั้งทริปนั้นนะคะจริงทาทั้งแบบเช้าแล้วก็ก่อนนอนเลยคือมันโอเคมากๆคือตัวนี้นะคะพีคาม Light Active ตัวนี้เป็นมอยส์เจอไรเซอร์ที่แบบเนื้อดีมากแล้วใช้แล้วคือเมคอัพติดทนหน้าสุดๆคือถ้าใครกำลังมองหามอยส์เจอไรเซอร์ที่เนื้อบางเบาชุ่มชื้นช่วยเรื่องผิวกระจ่างใสแล้วก็ทำให้เมคอัพติดทนหน้าเนี่ยตัวนี้เลยคือเนื้อเขาจะเป็นแบบไลท์ครีมเบาๆนะคะเขาให้ความชุ่มชื้นดีมากแล้วก็เนื้อแบบนุ่มแล้วลายแอคทีฟอันนี้เขาก็เน้นเรื่องผิวกระจ่างใสโดยเฉพาะนะคะแต่ว่าจะเป็นมอยส์เจอไรเซอร์ผิวกระจ่างใสที่ผิวเบาบางใช้ได้นะคะเพราะว่าแบรนด์พีคามโปรดักต์เขาแบบอ่อนโยนมากๆทุกตัวจริงๆเขาจะเป็นสินค้าวีแกนไม่มีกลิ่นไม่มีสีไม่มีแอลกอฮอล์ไม่มีพาราเบนแล้วก็ไม่มีสารอันตราย20 ชนิดเนี่ยทุกคนพอทาไปแล้วผิวแบบนุ่มเนียนมากเลยอะสิ่งที่จริงชอบและคิดว่าเขาแตกต่างจากแบรนด์อื่นๆที่เคยใช้คือตัวนี้เขาจะใส่สารสกัดหลักจากพืชที่ชื่อว่าไลท็อปส์นะคะเขาจะเป็นพืชที่ได้รับเอกสิทธิ์เดียวในเกาหลีใต้แล้วคือน้องพืชไลท็อปเนี่ยหน้าตาน่ารักมากทุกคนจะเป็นพืชที่แบบบวมน้ำก็จะดูเป็นก้อนกลมๆคล้ายๆหินพบเจอได้ตามทะเลทรายในแอฟริกาแล้วคือคุณสมบัติของน้องก็คือยิ่งเขาเจอแสง UV อย่างเงี้ยเขาก็จะยิ่งโปร่งแสงมากขึ้นดังนั้นน้องเขาก็จะไปช่วยกระตุ้นวิตามินดีในผิวเรานะคะแล้วก็จะทำให้ผิวเรากระจ่างใสแล้วก็คงความชุ่มชื้นดีตอนที่จริงอยู่ไทยจริงใช้ตัวนี้ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะคือเราไม่ต้องใช้มอยส์เจอไรเซอร์แบบโบกหนาๆอยู่แล้วแต่ว่าอย่างน้อยก็ควรทาไว้เพื่อให้เขาคงความชุ่มชื้นให้ผิวนี่นะคะผิวมันจะชุ่มชื้นแล้วก็แบบโกลว์อย่างนี้แล้วทุกคนดูสิและอันนี้คือเขาจะไม่ใช่สกินแคร์ผิวกระจ่างใสที่ทำให้เราแบบแสบผิวอะไรใดๆนะคะคือเขาจะค่อยๆทำให้ผิวเรากระจ่างใสไปทีละนิดทีละนิดเราต้องค่อยๆใช้ต่อเนื่องทุกวันนะคะเขาแบบจะเห็นผลเรื่องผิวกระจ่างใสอย่างอันนี้เป็น before after ที่จริงใช้นะคะคือผิวจะชุ่มชื้นมากๆดูแบบโกลว์แล้วก็ overall จะดูกระจ่างใสขึ้นนะคะหน้าดูหมองน้อยลงสีผิวดูสม่ำเสมอขึ้นและตัวนี้ยิ่งเราใช้ต่อเนื่องเขาก็จะช่วยลดอายุผิวนะคะแล้วก็ทำให้ผิวแข็งแรงขึ้นตอบโจทย์คนที่ต้องการผิวเนียนๆโกลว์กระจ่างใสแบบผิวกระจก
แต่ว่าปลอดภัยไม่แสบผิวไม่ทำให้ผิวบางแล้วเราก็สามารถทาได้ทั้งเช้าแล้วก็ก่อนนอนเลยนะคะทาตอนเช้าก็อย่าลืมทากันแดดทับด้วยยังไงถ้าใครสนใจไปลองกันได้เลยนะเพราะว่าตอนที่จริงใช้ที่ญี่ปุ่นนะจริงใช้ทุกวันแล้วคือมันแบบโอเคมากๆเพราะว่าตอนนั้นอากาศก็แห้งแต่ว่าตัวนี้ก็คือเอาอยู่นะคะแล้วก็สามารถทาในอากาศประเทศไทยได้ยังไงถ้าใครสนใจโปรดักต์ของพีคามก็สามารถหาซื้อได้ที่ Official Store ใน Shopee นะคะเขาเป็นแบรนด์เกาหลีนะทุกคนมีขายในโอลิฟยังอะไรอย่างงี้ด้วยถ้าใครมาเกาหลีก็สามารถหาซื้อได้ในโอลิฟยังแต่ที่ไทยก็สอยได้ใน Shopee เลยเขามีโปรบ่อยด้วยก็ไปลองกันได้เสร็จแล้วจึงจะทากันแดดนะคะผดอะไรไม่รู้อีกละอยู่เกาหลีจริงชอบแบบหลับแล้วตื่นมาพร้อมกับเพื่อนใหม่แต่วันนี้จริงจะ attempt ในการแต่งหน้าเร็วนะคะเพราะว่าเวลาที่จริงแต่งหน้าจริงชอบอ้อยอิงจะใช้รองพื้นรองโคมอันนี้รองพื้นรองโคมสูตรใหม่ตัวนี้คือแบบเหมือนมันไม่แห้งเท่าสูตรเก่าแล้วก็ให้งานผิวแบบสวยมากเหมือนเขาใส่บำรุงมาเพิ่มเติมอะไรอย่างงี้ด้วยก็คือปกติหน้าจริงก็แบบแต่งหน้าติดทนมากๆอยู่แล้วพอใช้มอยส์เจอไรเซอร์พีคัมไปเขาก็แบบเมคอัพแบบเกาะผิวดีขึ้นแล้วก็หน้าเนียนขึ้นนะคะแต่จริงก็ยังคงคอนเซปต์ไม่ลงรองพื้นหนาเหมือนเดิมนะคะเพราะว่ามันจะได้ดูเป็นธรรมชาติถ้าตรงไหนที่มีรอยก็จะใช้คอนซีลเลอร์แบบครีมกบไปใช้สองสีนี้ผสมกันจริงก็ยังไม่มีแพลนเปลี่ยนคอนซีลเลอร์นะคะเพราะว่าจริงชอบน้องแคนเมคตัวนี้มากเสร็จแล้วก็จะลงแป้งแคนเมคนะคะจริงใช้จนมันเริ่มฮิตแพนแล้วทุกคนอยู่เกาหลีอีกสิ่งที่ทำให้ทุกคนรับรู้ได้ว่ามันหน้าร้อนแล้วก็คือการใช้แป้งตอนแต่งหน้าแบบว่าเยอะๆหน่อยนะคะต่อให้เกาหลีอากาศไม่ได้ร้อนเท่าไทยแต่หน้าก็สามารถแบบมันได้บ้างปั้นหน้ากันนะคะแล้วก็ถ้าสังเกตเห็นคือผมจริงสีเริ่มอ่อนลงนะคะเพราะว่าเมื่อไม่นานมานี้จริงทำเคราตินแล้วเขาต้องแบบมีการแบบใช้ที่หนีบอะไรอย่างนี้คือไม่ถึงกับเป็นการยืดขนาดนั้นแต่ว่ามันเป็นทรีทเมนต์ที่ทำให้ผมไม่ฟูแล้วมันต้องใช้ที่หนีบผมเพื่อให้เนื้อทรีทเมนต์เขาซึมเข้าผมอะไรเงี้ยสีผมมันก็เลยเฟดไปนะคะเพราะว่าโดนความร้อนฉะนั้นคิ้วจริงเนี่ยจริงก็เลยจะต้องเปลี่ยนสีนิดนึงให้มันแบบอ่อนลงจะใช้ที่เขียนคิ้วของเคทนะคะใช้สีกลางก่อนคือขนคิ้วจริงอะมันค่อนข้างเข้ม ถ้าแบบจะให้คิ้วอ่อนมากๆกว่านี้ ก็จะต้องย้อมขนคิ้วแต่ว่าจริงอะมีแพลนที่จะย้อมผมสีน้ำตาลเข้มเหมือนเดิมก็เลยขี้เกียจย้อมคิ้วนะคะ แต่ถ้าทนไม่ไหวก็อาจจะย้อมแต่เราจะใช้มาสคาร่าคิ้วของเดจาวูจริงซื้อบลัชใหม่มาอีกแล้วนะคะ เพราะว่าเห็นบล็อกเกอร์เกาหลีเขารีวิวก็เลยลองดู อันนี้เป็นแบรนด์ชื่อว่า Harkit เป็นสีเบอร์ 5 นะคะ เดี๋ยวจะใช้สีอ่อนนี้ลงก่อนสีก็ดูน่ารักอยู่นะ แล้วก็จะใช้สีนี้นะคะแล้วตุ่มที่มันขึ้นใต้ตาจริงมันก็เริ่มเห็นชัดขึ้นละจริงว่าวันนี้จริงจะต้องมีไฝใต้ตาแล้วไม่พอนะคะจริงก็ซื้อพาเลตของ Dior มาคือช่างแต่งหน้าเกาหลีใช้กันเยอะมากจริงก็สงสัยมากก็เลยลองสอยมาดูนะคะเดี๋ยวจะลองปัดสีนี้เราลองสีนี้แล้วกันมันก็คงอารมณ์เหมือนแบบไฮไลท์นิดนึงวะมันก็แบบเติมโกลว์ให้บนหน้าแบบเป็นธรรมชาติเอาเป็นว่าเดี๋ยวจริงไปศึกษาน้องเพิ่มนะคะงานตาวันนี้ก็จะแต่งแบบสิ้นคิดนะคะก็คือจะแต่งคล้ายๆกับ everyday makeup จะลงสีนี้ก่อนก็ลงสีนี้ใช้สีตรงกลางแล้วก็ใช้สีนี้จริงๆมันก็เหมือนที่จริงแต่ง everyday makeup ไปเลยแหละแล้วก็จะเอาสีเดิมนะคะเขียนถุงใต้ตาเราจะตีตาเบาๆอย่างนี้แล้วก็จิ้มตรงกลางแล้วค่อยๆเกลี่ย
เราจะใช้ที่วาด e g g e r s i นะคะ ลงฝั่งคอนซีลเลอร์ก่อน แล้วก็ลงฝั่งสีชมพูนะคะ คืออันนี้มันเป็นแบบที่วาดที่มันดูเหมือนตาร้องไห้นะคะ ตาแดงๆ เราจะได้ดูเป็นคนที่แบบซึ้งไปทุกเรื่อง ขอเพิ่มความเข้มขอบตานิดนึงและไฮไลท์แม็กตัวโปรดนะคะปัดขนตาปัดมาสคาร่าจะใช้มาสคาร่านี้นะคะ จริงๆรุ่นเนี้ยเขาเลิกขายในเกาหลีแล้วแต่ว่าที่ไทยยังมีอยู่นะคะนี่นะคะตาหวานซึ้งเหมือนคนดูมีความรักแล้วก็ในเมื่อวันนี้มันมีตุ่มอันนี้ขึ้นจริงก็จะแต้มไฟใต้ตาไหนๆก็แน่ ไหนๆก็แน่แล้วเติมอายไลเนอร์นิดนึงง่ายนิดเดียวทา Bare and Bliss เบอร์ 1นะคะอันนี้จริงมี swatch lip ไปนะถ้าใครยังไม่ได้ดูก็สามารถไปดูได้ก็จะเติมเบอร์ 3ข้างในตาเป็นประกายไม่พอขอเติมวิงของ Stilaทุกคนนี่ก็เป็น Makeup of the Day นะคะเดี๋ยวจริงขออนุญาตไปเปลี่ยนชุดทำผมแล้วก็เดี๋ยวรีบออกข้างนอกกันทุกคนคืออากาศมันร้อนมากแบบนี่จริงใส่เกาะอกจริงเหงื่อออกเต็มไปหมดเลยแดดแรงมากทุกคนตอนนี้โอ้ยจริงเป็นไรตอนนี้จริงมาถึงแถวโซฟาร์สแล้วนะคะจริงก็มาตรงซอยคาเฟ่ที่จริงพามา10 รอบแล้ววันนี้เรามีฮันโซฮีนี่นะคะบรรยากาศกลางวันวันนี้เมคอัพโอเคใช่ไหมทุกคนดีใจที่อัดเก็ตเรดี้ไปตอนเช้านะคะเพราะว่าไม่งั้นจะต้องโดนทวงหนักมากให้ดูเอาท์ฟิตวันนี้นะคะตาดานี่นะคะโรแมนติกคือจะได้ทุกคนเดี๋ยวจริงจะให้ดูห้องที่จะเรียนทำน้ำหอมนะคะคือจริงๆอันนี้จริงถ่ายหลังจากที่จริงทำแล้วเพราะว่ามีคนอื่นที่เขามาเรียนด้วยแต่จะให้ดูว่าเขาจะมีแบบให้ดมอย่างนี้ทุกคนคือจะให้ดูจริงๆเลือกเอาท์ฟิตให้มันเหมาะกับการมาทำน้ำหอมดูมีความแบบเฟมินีนนิดนึงมีความอ่อนไหวมีความแบบแอบก็เลยออกมาเป็นชุดอย่างนี้นะคะอันนี้นะคะเขาให้เขียนอธิบายว่าเราอยากได้กลิ่นประมาณไหนจึงเขียนกลิ่นดอกไม้자이제다적어보셨나요? 네. 자 이제 향 한번 맡아보도록 할 건데요. 지금 여기 앞에 보시면은 TNB 보이시죠? 이게 탑노트, 미들노트, 베이스노트라는 거고요. อันนี้นะคะแล้วเขาก็จะให้เราดมท็อปมิดเดิลแล้วก็ตัวเบสแล้วเราก็จะเขียนว่าเราชอบกลิ่นไหน 좋은 거는 바로바로 적어주시면 돼요. 하나씩 골라주시고 마음에 드는 번호에 동그라미 쳐주시면 돼요. อันนี้เขาให้เขียนเรียบร้อยนะคะแล้วก็เดี๋ยวเราก็จะดมอีกรอบนึงแล้วก็เลือกกลิ่นที่เราต้องการ 기사 번 확인.
อันนี้เขาก็จะเอามาให้ลองพี่เนยอยู่เกาหลีมากี่ปีเคยทำน้ำหอมยังจริงเหรอ แต่ไม่ค่อยหากิจกรรมอะไรทำอยู่ปะต้องมีคนชวน นี่ไงเดี๋ยวชวนไปจริงเคยทำน้ำหอมนะแต่ว่าตอนนั้นทำเป็นแฮนด์ครีมจริงทำกลิ่นมินช็อกอันหนึ่งเลย อันนี้ชอบคือชอบคือชอบเลย ไม่ชอบคือไม่ชอบเลย ขวดน้ำหอมที่นี่จะเป็นอย่างนี้ทุกคนแล้วก็อันนี้เป็นที่จริงเรื่องมานะคะ คือเขาจะมีเขียนไว้ว่าเราจะต้องใส่อะไรเท่าไหร่ อันนี้นะคะเขาจะให้เราเขียนชื่อที่เราจะติดที่ขวดน้ำหอม ชื่อจริงๆนะคะ ก็คือชื่อจริงๆ혹시 하나 더 드실 수 있어요? 저 검은색 펜으로 저울 배꼽 앞으로 하나씩 놔주시고 가운데 버튼 눌러서 전원 한번 켜보도록 할게요. 네. 이제 병의 무게가 올라가죠? 네. 네, 오른쪽 대각선 위에 태워 버튼 한번 눌러보도록 할게요. 이제 0으로 돌아왔죠? 네. ก็คือเดี๋ยวเราต้องเอากลิ่นหนึ่งหยดไปตามที่เขาบอกนะคะ แล้วก็กดแทร์อีกทีนึงมันก็จะไปที่ศูนย์รีเซ็ตใหม่แล้วเราก็หยดอีกอันหนึงแล้วเราก็แทร์แล้วก็หยดอันสุดท้าย อันแรกยังแก้ได้แต่อันที่สองแก้ไม่ได้แล้วนะ โอเคทุกคนคือจะบอกว่าอันเนี้ยถ้าเราหยดใช่ไหมเขาให้แบบว่าบวกลบไม่เกิน 0.03 นะคะ จริงก็ค่อนข้างจะแม่นค่อนข้างจะเป๊ะอยู่เขาก็จะทำการใส่ something 이게 뭐예요? 이거는 에탄올이랑 정제수 들어가 있는 향수 베이스예요. 그게 옛날부터 궁금했어. 알코올, 술이 에탄올이잖아. 그럼 그냥 에탄올 먹어도 되나? 그냥 섞은다고? ทุกคนกลิ่นที่จริงผสมมานะคะ มันคล้ายกับมาร์คเจคอบจริงๆมาก แต่ว่าจะไม่หวานเท่า มีความแบบกลิ่นจางๆกว่าไม่ถูกเลยอะแต่ว่ามันเป็นกลิ่นที่จริงใช้อะ โอเคทุกคนคือจริงๆอะเขามีเขียนมาให้ตรงนี้นะคะว่ามันเป็นกลิ่นอะไรบ้างที่จริงเลือกมา ซึ่งท็อปของจริงเนี่ยเป็น raspberry peony vanilla middle จริงเป็น rose base เป็น vanilla กับ musk นะคะ มันก็เลยกลายเป็นกลิ่นที่เหมือนน้ำหอมที่จริงใช้รวมๆกัน เขาบอกว่าให้เราเก็บไว้4 วันนะคะแล้วค่อยใช้ มันก็เดี๋ยวก็จะเข้าที่แล้ว 사는 곳이랑 คือที่นี่นอกจากที่แบบให้ทำน้ำหอมเองเขาก็จะมีที่แบบเป็น personalize น้ำหอมให้นะคะเขาก็จะดูจาก image เราแล้วก็แนะนำกลิ่นอะไรอย่างนี้แนะนำส่วนผสมต่างๆใครที่แบบอยากทำน้ำหอมเองอยากมีน้ำหอมส่วนตัวอย่างนี้ก็สามารถมาได้ มากิน brunch นะคะบิมบมอันนี้สั่ง brunch tower มานะคะ ร้านนี้คือถ้าจะมาแค่สั่งเครื่องดื่มไม่ได้ จะมาแค่กินของหวานก็ไม่ได้ ต้องกิน brunch นะคะ อันนี้มี egg benedict แล้วก็มีเครปคือเครปอันเนี้ยหน้าตาเหมือนเครปที่ฝรั่งเศสที่จริงเคยกินเลย แล้วก็มีโทสต์นะคะ ก็จะมีซุป นี่ทุกคนจริงแวบมาเดินเล่นเดินย่อยอาหารนะคะ อันนี้2:30จะ3:00คนก็แบบมานั่งปิกนิกกันที่โซฟาริสอากาศวันนี้ดีมากคนแล้วตอนนี้คือหน้าร้อนเขาก็จะมีน้ำพุอย่างนี้แล้วเด็กๆก็มาเล่นกันนะคะ แล้วก็เขามีเต็นท์ไว้ให้เปลี่ยนชุดด้วย ถ้าทุกคนงงว่ามาทำอะไรโซฟาริสอีกแล้วก็คือจริงบอกพี่ว่าที่นี่มีกวางเพราะว่าเราพี่แล้วจริงมาจริงก็แบบพามาดูกวางใช่ไหมพี่ก็เลยบอกว่าพี่อยากมาดูกวางจริงก็เลยมาดูกวางอีกรอบนะคะพี่อยู่มา8 ปียังไม่รู้เลยว่ามีกวางมันเป็นแบบ secret กัน เป็น secret garden จริงๆรีรันน้องกวางอีกรอบนะคะน่ารักจังเลยอันนี้เป็นแบบไอ้ที่เป็นฮาราบงเจจูฮาราบงเป็นส้มของเจจูนะคะอร่อยมากเมื่อกี้เดินที่โซฟอเรสก็คือ4 กิโลแล้วนะคะคือเหตุผลที่อยู่เกาหลีแล้วไม่มีทางอ้วนเลย เพราะว่าเดินเยอะมาก
ชุดนอน อันนี้เป็นแคนดี้คีริงอ่ะเป็นแบบแรนดอมเลยอ่ะของไร้สาระอย่างเงี้ยแหละจริงชอบดุงโอ้น่ารักปะฉันน่ารักได้ซ้ำอ่ะโอ๊ยไม่ซ้ำ เป็นคนละตัว โอเค เข้าใจแล้ว คนคือข้างนอกร้อนมาก คือที่เกาหลีเนี่ย ถ้าหน้าหนาวช่วง4 โมงครึ่งคือเริ่มไม่มีแสงแล้ว แต่ว่าอันนี้ซัมเมอร์ก็คือจะมีแดดถึงแบบประมาณทุ่มหนึ่งนะคะพระอาทิตย์ตกประมาณเกือบ2 ทุ่ม นี่จริงคือหมดแรงมาก อาจจะไม่ได้ถ่ายvlogทุกช่วงวินาที แต่ว่าเดินไปเยอะมากทุกคน เช็คมาแล้วเดินไป10,000 กว่าก้าวนะคะ ก็ประมาณ7 จุด something 7 กว่าโล เหนื่อยมากเลยอะแต่ก็นั่นแหละคือตอนนี้จึงยังไม่สามารถฉีดน้ำหอมที่เพิ่งทำได้เขาให้รอ4 วัน นี่ก็เป็นฟลอกประจำวันที่เกาหลีของจริงนะคะ คือช่วงนี้อากาศมันดีขึ้นก็สามารถเดินไปนู่นไปนี่ได้โดยที่ไม่ต้องทรมานมาก กิจกรรมในโซลจริงๆมันก็ช้อปปิ้งคาเฟ่อะไรอย่างนี้ แต่ว่าถ้าจะหาคลาสทำนู่นทำนี่เพิ่มมันก็มีเยอะแยะอย่างเช่นที่จริงเคยไปทำ personal color อย่างวันนี้ก็คือทำน้ำหอมเดี๋ยวรอบหน้าคิดว่าจะลองไปทำ jewelry ดูเป็นแบบสกิลใหม่ๆเรื่อยๆอะไรอย่างงี้เนาะแต่ว่าวันนี้ก็โอเคนะคือไปแล้วก็เหมือนเขาก็ไม่ได้แบบว่าทำให้มันซับซ้อนอะไรเราแค่แบบดมเลือกแล้วก็หยดอะไรอย่างงี้ค่าใช้จ่ายขวดหนึ่งมันได้กี่ ml จะไม่ได้แต่ว่าประมาณ1,000 กว่าเราก็จะได้เป็น personalized perfume ของเราใครสนใจก็ไปลองได้นะคะเดี๋ยวเรื่องกลิ่นติดทนจริงว่าจริงน่าจะขึ้น text review ไว้ให้ถ้าใครมาโซลไม่รู้จะทำอะไรก็ลองไปทำน้ำหอมนะคะอ๋อแล้วก็ที่นี่เขาให้โทรจองนะคะเราชาวต่างชาติจองไงแต่จริงใส่พวก contact อะไรไว้ให้ใต้คลิปแล้วกันนะคะโอเคคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากเพราะจริงต้องเซฟ activity อื่นไว้สำหรับ vlog อื่นด้วยยังไงถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็คอมเมนต์คุยกันนะคะจะคุยอะไรก็ได้จริงๆแล้วก็ไว้เดี๋ยวจริงจะเปิดกลุ่มน้ำหอมให้นะคะเพราะว่าช่วงนี้จริงก็อินกับน้ำหอมฉีดนู่นฉีดนี่ไว้เรามาเจอกันคลิปหน้าค่ะ